ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น 5 นาที ซึ่งเทรดค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการความแน่นอนในการเทรด สามารถที่จะใช้ได้ทุกคู่เงินแล้วก็ทุก time frame แต่ผมจะขอยกตัวอย่างเป็นในส่วนของเทรดสั้น 5 นาที ในวันนี้เราก็จะเริ่มต้นจากการเซตอัพชาร์ตก่อน เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกฎการเข้าเทรดกัน และก็ข้อดีข้อเสียของระบบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการตั้งค่าต่างๆของระบบเทรดนี้กันนะครับ อันดับแรกสุดก็คือตัวของระบบเทรดสั้น 5 นาทีที่ผมจะสอนในวันนี้จะใช้ตัวของแนวรับและแนวต้านสำคัญเป็นหลักในการเข้าเทรดนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของการตีแนวรับแนวต้านด้วย Pivot แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการเข้าเทรดของเราว่าจะเข้าเทรดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตี Pivot ก่อนนะครับว่าการตีแนวรับแนวต้านที่ดีควรที่จะทำแบบไหนและเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งกฎการเข้าเทรด Buy และ Sell ให้ดูกันและคุณก็สามารถที่จะลองนำไปประยุกต์ใช้กับตัวของ Time Frame อื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในระบบเทรดนี้ก็จะใช้อินดิเคเตอร์ที่ชื่อว่า Pivot High Low และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Section ในการเข้าเทรดซึ่งตัวของ Pivot High Low ก็พิมพ์คำว่า Indicator เข้าไปนะครับและพิมพ์คำว่า PIVOT แล้วก็เลือก Pivot High Low ตัวนี้ได้เลยการตั้งค่าของ Pivot High Low ตัวนี้เราจะใช้ 72/72 เพราะว่าเราเป็น Time Frame 5 นาทีผมอยากได้จุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดที่นับถอยหลังเป็น1วันถึงเป็น72แท่งนั่นเองนะครับ Pivot Low ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ตั้งเป็น72แล้วก็72เช่นเดียวกันอย่างที่เห็นในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามีเส้นต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยซึ่งพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นตอนแรกคุณก็อาจจะตีย้อนหลังไปสัก1เดือนก่อนก็ได้นะแล้วพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเส้นของคุณก็จะเพิ่มเรื่อยๆขึ้นมาเองซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราก็จะใช้เส้นพวกนี้เป็นตัวที่วัดเป็นเราก็จะใช้เส้นพวกนี้เป็นแนวรับแนวต้านในอนาคตต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็มีผลดีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเพราะว่ามันเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นานพอสมควรนะเราไม่ได้ตีเยอะขนาดนั้นเพราะว่า Pivot High Low เราเนี่ยตั้งเวลาไว้ค่อนข้างที่จะนานวิธีการตีก็ง่ายๆนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยผมก็จะตีที่หางอย่างที่เห็นในกราฟแบบนี้นะสีก็แล้วแต่เลยเราจะใช้สีเดียวก็ได้หรือว่า2สีก็ได้อย่างผมก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเดียวทั้งกราฟเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อเกินไปผมก็ตีสีแดงบ้างสีเขียวบ้างนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูวิธีการตีก็จะตีที่หางไปเรื่อยๆและเมื่อเราดูในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปไอ้ตัวเส้นที่เราตีมันก็จะมีการทดสอบเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะเส้นในอดีตนะครับเมื่อผ่านไปในอนาคตมันก็ยังสามารถที่จะใช้อ้างอิงในการเทรดได้ซึ่งตรงนี้เราก็จะนำมาใช้ในการเข้า buy แล้วก็เข้าเซลล์ของเรานั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นก็ตีไว้ก่อนเลยนะครับใช้ time frame 5 นาทีก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเทรดยาวคุณก็สามารถที่จะใช้ time frame ที่มากกว่านี้ได้เช่นเดียวกันแต่ตัวของ Pivot High Low คุณใช้ Pivot High Low ที่มันเป็น time frame ของวันก็จะดีเพราะว่าตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดเนี่ยจะได้ไม่เยอะมากเกินไปพอเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการเข้าเทรดของเราจะเทรดเฉพาะช่วงเวลาเจาะจงนะครับนั่นก็คือเป็นในส่วนของ Indicator Section ให้พิมพ์คำว่า SESSIONS Section ของ Luxago แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับตอนแรกสุดให้คุณติ๊กนิวยอร์กออกโตเกียวออกแล้วก็ซิดนีย์ออกเหลือไว้แต่ตัวของลอนดอนช่วงเวลา 11 โมงถึง 16 นาฬิกาตรงนี้ซึ่ง 11 โมงก็คือเป็นช่วงก่อนที่ตลาดนิวยอร์กเปิดสัก 1 ชั่วโมงแล้ว 16 นาฬิกาก็จะเป็นช่วงที่ตลาดนิวยอร์กพักเที่ยงและตลาดลอนดอนก็ปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีปริมาณการซื้อขายค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เราสามารถที่จะนำตรงเนี้ยมาเทรดแล้วก็สร้างผลกำไรได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับมากกว่าช่วงเวลาอื่นเนาะเพราะว่าเราเป็นเทรดสั้น 5 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยการขับเคลื่อนของราคาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
อันนี้ก็คือแนวรับแนวต้านที่เราตีไว้นะครับจำไว้ง่ายๆก็คือตีที่เส้นแล้วพอเมื่อเวลาผ่านไปในอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีจุดที่ pivot เกิดขึ้นแล้วตรงนั้นเนี่ยยังไม่มีเส้นสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณก็จะตีเส้นเพิ่มขึ้นไปนั่นเองนะครับตัวของกราฟก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเส้นแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เทรดจริงๆเราก็จะไม่ได้ใช้ตัวของแนวรับแนวต้านของทุกกราฟนะครับของทุกอันนะครับแต่เราจะใช้ตัวของแนวรับแนวต้านเนี่ยร่วมกับตัวของชาร์ตแพทเทิร์นด้วยชาร์ตแพทเทิร์นที่เราใช้ก็คือตัวของดับเบิลท็อปแล้วก็ดับเบิลบอททอมนั่นเองซึ่งผมจะแสดงตัวอย่างในวิธีการ buy แล้วก็เซลล์ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูจากตัวของขา buy กันก่อนนะครับก็เวลาที่เราใช้เริ่มต้นก็คือในตอนของ11 โมงนะครับซึ่งจะเป็นไฮไลท์สีฟ้าอยู่ตรงนี้สิ่งที่เราทำก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยมาทดสอบที่แนวก่อนอย่างที่เห็นอันแรกก็คือตัวของราคามาทดสอบที่แนว1 ครั้งเราจะยังไม่เข้าเทรดตรงนี้นะครับเราจะรอต่อไปจนเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันจะมีการมาทดสอบที่แนวครั้งที่2และไม่สามารถที่จะลงไปต่อได้ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นแนวรับเก่าที่เกิดขึ้นนะครับและตัวของราคาเนี่ยก็จะทำดับเบิลบอททอมหรือว่ามีตัวของจุดต่ำสุดเท่ากัน2 จุดนั่นเองก็แสดงให้เห็นถึงตัวของแนวโน้มในส่วนของขาลงเกิดขึ้นวิธีการที่เราจะใช้เข้าเทรดเราก็จะทำการ buy ที่ด้านบนของดับเบิลบอททอมนะครับอยู่แถวๆนี้รอให้ราคาเนี่ยมันสามารถที่จะทะลุตัวของ Double Bottom ไปให้ได้ก่อนส่วนตัวของ Stop Loss ก็จะอยู่ตรง Bottom ของเรานั่นเองเราก็สามารถที่จะเข้า Buy ได้เลยนะครับแล้วก็ Buy ตรงนี้นะแล้ว Stop Loss ก็จะอยู่ตรง Double Bottom ของเราทำไมถึงใช้ตัวของ Double Bottom เป็น Stop Loss เพราะมันแสดงให้เห็นถึงตัวของแนวรับที่แข็งแกร่งค่อนข้างที่จะมากบวกกับแนวรับเดิมที่เราตีไว้ด้วยทำให้ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถที่จะไว้วางใจได้ว่าถ้าทะลุราคาตรงนี้ไปเนี่ยโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อก็มีค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรในส่วนของ Take Profit เราจะใช้1:2นะครับก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ละอันนี้ก็คือตัวอย่างในด้านของขา Buy เรามาดูตัวอย่างทางด้านของขาเซลล์กันบ้างนะครับอย่างที่เห็นว่าราคามันก็เปิดขึ้นมาตอนประมาณ11 โมงของนิวยอร์กที่ผมใช้ในการวัดตัวของที่ผมใช้เป็นช่วงเวลาในการเข้าเทรดนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาได้ทำจุดสูงสุดอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งพอมีจุดสูงสุดด้านบนตรงนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการตัวของแท่งที่ราคาเท่าๆกันแต่ปรากฏว่ามันไม่มีเกิดขึ้นและราคาเนี่ยก็ตกลงมาด้านล่างเสร็จปุ๊บก็ไปทดสอบตัวของแนวต้านที่เราเคยตีไว้ก่อนหน้านี้อีกรอบหนึ่งผมก็ต้องการราคาที่เท่ากันอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าตอนนี้ราคาน่าจะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาลงละเราก็จะได้จุดนี้มานะครับซึ่งพอๆกันเพราะฉะนั้นเราก็จะถือว่าตรงนี้มันเป็นในส่วนของ Double Top นั่นเองนี่นะเป็นรูปตัว M แบบนี้นะครับเมื่อเราเจอตัว M แบบนี้ในช่วงของแนวต้านที่เกิดขึ้นเราก็จะสามารถเข้าเทรดได้ทันทีในด้านของขาลงนะครับโดยที่เราจะเข้าเซลล์ทางด้านล่างของตัว M ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านล่างตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งเซลล์ stop ไว้ได้เลยในส่วนของ stop loss ก็เหมือนเดิมจะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะซึ่งเป็นด้านบนสุดของ double bottomแสดงให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถที่จะผ่านทั้งตัวของแนวต้านตัวนี้ไปได้แล้วก็ดับเบิลบอททอมไปได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะลงต่อก็จะมีค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยตีแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้ง Take Profit ไว้ที่1:2 เท่าซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาสามารถทำ1:2 เท่าได้นะครับถึงแม้ว่าจะรอนานไปหน่อยเนาะแต่ก็ใช้เวลาประมาณแค่วันเดียวก็สามารถที่จะทำกำไรได้1:2 เท่าวิธีการเข้าเทรดแบบนี้ก็
สามารถที่จะทำกำไรได้ประมาณ2เท่าต่อ1เทรดแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเทรดที่ผิดพลาดเลยนะครับประเด็นสำคัญก็คือคุณต้องดูตัวของ Double Top กับ Double Bottom ให้เข้าใจก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารอให้ตัวของ Double Top หรือว่า Double Bottom เกิดตรงจุดแนวรับแนวต้านที่เราตีไว้เท่านั้นเราจึงจะเข้าเทรดถ้าเกิดว่าตัวของ Double Top และ Double Bottom เกิดตรงจุดอื่นที่ไม่ใช่แนวรับหรือว่าแนวต้านที่เราตีไว้เราก็จะยังไม่เข้าเทรดนะครับแล้วส่วนตัวของ Double Top หรือว่า Double Bottom เนี่ยระยะเวลาการเกิดของมันเนี่ยควรที่จะไม่นานเท่าไหร่มันก็เกิดขึ้นมาไม่ใช่ว่าคุณตีจุดต่ำสุดอันนึงแล้วคุณไปรออีกเยอะๆเลยแล้วค่อยเกิดขึ้นมาแบบนี้เราจะไม่เอานะครับจะมองเห็นเป็นตัว2ตัวก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Double Bottom มันก็จะเป็นตัวของ W นะครับแล้วก็ Double Top ก็จะเป็นตัวของตัว M ก็สามารถที่จะใช้เข้าเทรดได้เลยในวิดีโอนี้ผมก็อธิบายการเทรดด้วยตัวของ Double Top แล้วก็ Double Bottom ร่วมกับตัวของแนวรับแนวต้านที่เราตีจากตัวของ Pivot High Low ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับให้กำลังใจ Golink Effect ได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันได้เลยครับผมก๊อฟจาก Golink Effect แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ